จากกรณีตัวอย่างเมื่อวิดีโอที่แล้วนะครับเราจะคำนวณหาค่าความยากง่ายโดยใช้ Excel นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่สะดวกสบายที่สุดแล้วนะครับถ้าใครไม่ได้มีพื้นฐานเพราะปกติแล้ว Excel เราจะเรียนตั้งแต่สมัยประถมมัธยมเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราก็พอจะมีความรู้ในการคำนวณนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าในช่วงระดับปริญญาตรีนะครับหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า SPSS นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับที่จะใช้ในการคำนวณหาค่าต่างๆทางสถิตินะครับซึ่งนักวัดผลเนี่ยคนที่เรียนทางวัดและประเมินผลการศึกษาเนี่ยนะครับหรือนักวิจัยนะครับโดยเฉพาะคนที่จะเรียนในระดับปริญญาโทเนี่ยเราทางการศึกษาเราก็มักจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการคำนวณนะครับถ้าไม่ใช่ Excel เราก็จะมาเลือกอีกตัวนี้แหละนะครับถือว่าเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์โปรแกรมสำเร็จรูปนะครับที่มีคำสั่งใช้งานไม่ได้ซับซ้อนมากแล้วก็เรียนรู้ได้ไม่ยากเลยครับหน้าตาก็จะคล้ายๆ Excel นะครับแต่ก็จะมีความซับซ้อนในเรื่องของการใช้สถิตินะครับสถิติขั้นสูงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมาเริ่มต้นที่ใช้ที่ SPSS กันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกหนึ่งวิธีการนะครับอันนี้ง่ายมากแทบจะไม่ต้องมาเขียนสูตรมาคำนวณสูตรอะไรให้วุ่นวายเลยนะครับแค่คลิกนะครับออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเตรียมหน้าจอไว้ให้แล้วนะครับเมื่อเปิดSPSS ขึ้นมาเนี่ยนะครับคำสั่งเวลาที่เราจะไปคำนวณหาค่าความยากง่ายเนี่ยนะครับต้องดูดีๆเพราะว่าเวลาที่เราจะสั่งคำสั่งไหนเนี่ย SPSS มีหลายคำสั่งมากนะครับโดยส่วนใหญ่เราจะวุ่นวายอยู่ที่ตรงเมนูคำสั่งที่เขียนว่า analyze นะครับเห็นไหมครับอยู่ข้างบนเนาะเราลองกดลงมาดูครับ analyze มีคำสั่งอะไรบ้างโอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับจะมีคำสั่งอะไรเนี่ยสะดวกสบายมากในการคำนวณนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะมาดูคำสั่งอยากให้เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราจะคีย์ข้อมูลหรือกรอกข้อมูลอะไรลงไปใน SPSS เนี่ยนะครับจริงๆบทบาทคำสั่งหน้าตาเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างจาก Excel มากนักนะครับพยายามมีความรู้สึกว่ามันคือ Excel แต่ว่าจะขั้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับจริงๆผมก็ Copy ตัวเลขเหล่านี้นะครับมาจากข้อที่ใช้ใน Excel นั่นแหละนะครับ Copy มาวางแต่เห็นไหมครับหัวข้างบนอาจจะถ้าสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนหัวให้มันเป็นเหมือนเป็นข้อจริงๆเนี่ยนะครับ SPSS บางรุ่นอาจจะยังรับภาษาไทยไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับก็ถ้ารุ่นไหนถ้าเปลี่ยนภาษาไทยไม่ได้ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษไปนะครับใน Excel เนี่ยจะมีแท็บให้นะครับแท็บที่เป็น Data View กับVariable View นะครับตรงนี้เราก็จะสามารถเปลี่ยนอะไรต่อมีอะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับถ้าเราจะสังเกตดูว่าตรง Data View เนี่ยมันเป็นทศนิยม2ตำแหน่งแต่เราอยากเปลี่ยนให้เป็น1ตำแหน่งเราก็เปลี่ยนได้นะครับตรงทศนิยมเห็นไหมครับเห็นตรงนี้จะเป็น2 2 2หมดเลยเราก็สามารถลดให้มันเป็น1ตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งเลยก็ได้เป็นจำนวนเต็มนะครับเราก็สามารถจะทำได้เปลี่ยนตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนให้หมดแล้วกันเวลาคำนวณจะได้ไม่สับสนเพราะเห็นตัวเลขเยอะๆอาจจะงงกันได้นะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นไม่มีตำแหน่งทศนิยมเนาะให้เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับแล้วก็ตรงเนมเห็นไหมครับตรงเนมก็คือตรงหัวตรงข้อนั่นเองนะครับบางทีเขียนอย่างเงี้ยอาจจะสับสนงงงวยกันได้บางทีเราอาจจะเปลี่ยนเป็นไอเทมก็ได้ครับไอเทมที่หมายถึงข้อนะครับข้อ1ข้อ2พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับเราคิดว่าเราจะได้เวลาคำนวณแล้วเราจะได้ไม่งงหรือไม่สับสนนะครับมันอาจจะ copy อาจจะแบบว่า copy สูตรอะไรเนี้ยทำได้ยากไม่เหมือนกับตัว Excel นะครับเนี่ยผมลองคำนวณหรือ copy มาก็จะไม่ค่อยยอมเท่าไหร่นะครับก็จะเสียเวลาตรงพิมพ์นิดหน่อยนะครับแต่พิมพ์แล้วเวลาคำนวณมันเหมาะกับการคำนวณมากกว่าที่จะมาตกแต่งอย่างอื่นหรือแบบอำนวยความสะดวกเรื่องอื่นนะครับอันนี้จะโฟกัสไปที่เรื่องของการคำนวณเป็นสำคัญนะครับไอเทมที่6นะครับไอเทมที่6ก็คือข้อ6ไอเทมที่7นะครับเสียเวลาหน่อยนะครับหรือถ้าใครไม่อยากจะแบบเสียเวลาก็ไม่ต้องเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็ใช้วิธีการคำนวณปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูที่คำสั่งในการที่จะคำนวณหาค่าความยากง่ายนะครับของข้อสอบกันโอเคครบละ10ข้อนะครับกลับไปดูที่ Data View ครับเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมนะครับบนหัวก็จะกลายเป็นข้อไปนะครับตรงตัวเลขที่เรากรอกไปเนี่ยก็
ไม่มีทศนิยมและก็จะเป็นจำนวนเต็มนะครับอันนี้ประเด็นสำคัญมาแล้วนะครับเราบอกว่าเราจะหาค่าความยากง่ายของข้อสอบแต่ละข้อนะครับเมื่อกี้ Excel ก็เสียเวลาระดับหนึ่งในการต้องเขียนสูตรนั่นนู่นนี่ต้องจำอะไรต่อมีอะไรพอสมควรนะครับแต่ถ้าเป็น SPSS เข้ามาเลยครับมาที่ Analyze นะครับเราเตรียมข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะเราพิมพ์เรียบร้อยแล้วเราได้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับคำสั่งมีเยอะมากนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามต้องจำนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราจะคำนวณหาค่าความยากง่ายเราต้องเลือกคำสั่งที่ตัวนี้ครับ scale นะครับเห็นไหมมี scale นะครับแล้วพอเลือก scale นะครับมันก็จะมีเมนูโผล่ออกมาอีกนะครับมีลูกศรโผล่ออกมาเนี่ยนะครับมีคำสั่งอีกหลายคำสั่งมากคำสั่งอื่นไม่ต้องสนใจครับสนใจคำสั่งแรกสนใจที่เขียนว่าreliability analysis นะครับอันนี้กดเข้าไปเลยครับถ้าเราจะหาค่าความยากง่ายนะครับกดเข้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้ผมลองซ้อมดูเบื้องต้นนะครับกดเข้าไปแล้วเราจะเจอหน้าตาแบบนี้ครับจะเป็นกล่องข้อความขึ้นมานะครับแล้วก็ข้อสอบเราก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือข้อมูลที่เป็นข้อสอบเราก็จะอยู่ด้านซ้ายมือมีข้อ1จนถึงข้อ10นะครับอยู่ซ้ายมือเนาะแต่ถ้าเราจะคำนวณหาค่าความยากง่ายนะครับเราต้องย้ายตัวข้อสอบจากฝั่งซ้ายมาฝั่งที่เป็นไอเทมนะครับก็คือฝั่งขวาให้หมดเลยนะครับวิธีการย้ายนะครับอาจจะย้ายหรือโยกย้ายมากดทีละข้อนะครับแล้วกดลูกศรนี่เห็นไหมครับกดมาเลยก็จะมาอยู่ฝั่งขวานะครับกดทีละข้อกดทีละข้อนะครับก็จะไปทีละข้อเนาะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับแต่รู้สึกจะเสียเวลาถ้านี่คือแค่10ข้อเนี่ยกดทีละข้อแบบนี้รู้สึกเสียเวลามากนะครับแต่ถ้าเป็น100ข้อนี่เราแย่แน่เลยกดแบบนี้มันก็มีวิธีกดไม่ยากครับลองใหม่นะผมรีเซ็ตใหม่นะครับเลือกที่ตัวแรกก็คือไอเทมเห็นไหมครับเราเลือกไว้แล้วตัวไอเทมนะครับแล้วเรากดที่ชิปครับกดชิปไว้แล้วก็เลื่อนลงมาข้อสุดท้ายนะครับแล้วก็กดที่ข้อสุดท้ายครับปุ๊บมันก็จะเลือกให้เราหมดเลยอันนี้10ข้อง่ายถ้ามี100ข้อ1,000ข้อนะครับก็จะสะดวกในการที่จะเลือกเพื่อจะย้ายจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับกดเลือกเรียบร้อยนะครับมาฝั่งขวาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับพร้อมกันหมดเลยทุกข้อนะครับไม่ต้องกดทีละข้อต่อมาครับเราจะเลือกคำสั่งที่จะหาค่าความยากง่ายนะครับจริงๆค่าความยากง่ายอำนาจจำแนกค่าความเชื่อมั่นเนี่ยจะกดไปพร้อมๆกันจะมาพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าครั้งนี้อยากจะให้โฟกัสที่ค่าความยากง่ายเพราะฉะนั้นค่าความยากง่ายจะต้องใช้คำสั่งไหนนะครับเห็นเมนูข้างบนนะครับที่จะเขียนว่า statistics นะครับเรามาเลือกที่ตรงนี้กันก่อนว่าเราจะใช้คำสั่งไหนนะครับจริงๆพอกดเข้ามาแล้วจะมีกล่องข้อความขึ้นมาป๊อปอัพขึ้นมาเนี่ยนะครับมีหลายตัวที่เราต้องเลือกมากนะครับเลือกอันเดียวเลยนะครับตรงกรอบนี่เห็นไหมครับที่เขียนว่าเป็น descriptive for อะไรเอ่ยนะครับมีให้เลือกมี item มี scale if item deleted นะครับเราเลือกตรง item ครับกรณีที่เราเลือก item เพราะว่ามันเป็นช่องที่ต้องการจะแสดงค่าสถิติพื้นฐานของข้อคำถามรายข้อนะครับคำสั่งนี้คำสั่งเดียวเราจะได้ค่าความยากง่ายเลยนะครับลองคลิกดูนะครับกด continue เรียบร้อยแล้วนะครับหมดแล้วครับไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วกดโอเคเลยนะครับกดโอเคปุ๊บก็จะมี output ออกมานะครับมีกรอบมาอยู่3กล่องด้วยกันนะครับกล่องอื่นอย่าไปสนใจกล่องสุดท้ายครับ item statistic ครับตรงช่อง mean เห็นไหมครับตรงซ้ายมือรู้เนาะว่านี่คือข้อ1ถึงข้อ10ครับผมช่อง mean นี่แหละนี่คือค่าความยากง่ายของข้อสอบแต่ละข้อนะครับข้อที่1ออกมาบอกว่าค่าความยากง่าย 0.25 นะครับข้อ2 0.50 เหมือนกับตอนที่ทำใน Excel เลยจำได้ไหมครับข้อ10 0.56 เหมือนกับทำใน Excel เลยคำตอบเดียวกันเลยนะครับถ้าเราถนัด SPSS ใช้ SPSS ครับคำตอบก็จะได้มาอย่างรวดเร็วแค่คลิกก็ได้คำตอบเลยนะครับมาตรวจสอบนิดหน่อยเนาะจากสิ่งที่เราคำนวณมาได้แล้วนะครับอันนี้ตามสูตรนะครับแล้วก็ดูการคำนวณหาค่ามันนะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้คือการใช้ SPSS นะครับในการหาค่าความยากง่ายของข้อสอบครับผม